วะสังฆาปูเชมินาโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมิสาวะสีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณม
นีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพ
ธาธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ
มานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ
ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวา
ลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหัง
นาญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ
ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวา
สีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกา
ตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธา
ายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมา
พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูช
อาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโต
อาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปู
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์
สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะ พ
พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวารีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวารีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวารีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวารีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวารีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวารี
อาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโส
พุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ
านมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ
ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอา
ทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอา
ตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะ
พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโม
ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอา
ทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอา
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์
สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชา
สังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวัน
วันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธ
ปรัตสีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะ
พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลี
มหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวัน
พุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญ
ยานมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุท
จะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวัน
ยานมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ
ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวา
สีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโย
ตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆา ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะ
พระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุ
พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา
ทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอ
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะ
สุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชา
สังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหัง
ธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัม
มบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรัง
งฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์
สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชา
อาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโส
พุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญา
านมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ
ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวา
สีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโย
ตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพ
ระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโม
ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอา
ทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอา
พุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์
สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชา
ทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโต
อาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเช
ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวา
สีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโย
สังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโส
รัตสีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะ
พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลี
เถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิ
มิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตร
รัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ
ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิทานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิทานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิทานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิทานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิทานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิทานังวา
สีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิท
กาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุท
ณีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุ
ทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโต
โมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรม
มาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆ
ทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโต
อาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเช
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์
สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชา
อาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโส
พุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณม
มานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ
ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวา
สีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิตาตุโย
ตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะ
พระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโม
สังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณี